สวัสดีครับวันนี้จะไปเที่ยวย่านช่องนนทรีกันซึ่งก็ถือว่าเป็นย่านธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพเลยเต็มไปด้วยตึกสูงเยอะแยะครับพนักงานออฟฟิศแล้วก็เรื่องรถติดเนี่ยขึ้นชื่อเลยแต่เราจะไปดูกันครับว่าในย่านธุรกิจแบบนี้จะยังมีที่ที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายได้หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันครับอันนี้ใครเป็นคนจัดนะครับพวกแม่แต่ร้านร่มรื่นมากครับชอบครับมันจะเป็นตะเคียนจริงอะไรนะมีบางจริงทานให้อร่อยครับและนี่ก็คือการท่องเที่ยวแบบง่ายๆเพื่อความผ่อนคลายยินดีต้อนรับสู่หมอกิจครับสวัสดีครับผมหมอกิจตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 10 โมงกว่าๆแล้วผมกำลังจะนั่ง BTS ไปลงสถานีช่องนนทรีครับเอาล่ะครับแล้วตอนนี้เราก็มาถึงย่านช่องนนทรีแล้วแต่ก็อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกครับว่าย่านช่องนนทรีเนี่ยเป็นย่านธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพเลยเพราะฉะนั้นก็จะเต็มไปด้วยตึกแล้วก็ออฟฟิศเยอะแยะเลยครับพนักงานออฟฟิศก็เยอะมากเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาใกล้ๆเที่ยงแล้วกำลังจะออกมากินข้าวกันและอีกจุดเด่นหนึ่งของที่นี่ก็คือเรื่องรถติดครับติดได้ทั้งวันจริงๆโอ้โหร้านอาหารแถวนี้ช่วงเที่ยงๆนี่ก็คนเยอะมากครับผมว่าจะเดินเข้าไปดูในซอยนี้หน่อยครับเผื่อจะมีร้านอาหารที่เงียบสงบลงหน่อยแล้วดูเหมือนเราจะเจอแล้วครับร้านอาหารที่ดูเงียบสงบหน่อยถัดมาจากถนนใหญ่นิดเดียวครับอยู่ในซอยร่มรื่นมากร้านอาหารบ้านสุขสิริครับและเนื่องจากผมหิวมากครับผมคิดอะไรไม่ออกเอาอันแรกเลยแล้วกันกะเพรากุ้งโอ้โหบรรยากาศนี่ค่อนข้างต่างจากถนนใหญ่พอสมควรเลยครับต้นไม้เยอะดีได้แล้วครับกะเพรากุ้งไข่ดาว68 บาทซึ่งก็จะเป็นกะเพราแบบที่ใส่ถั่วฝักยาวเพิ่มนะครับก็แล้วแต่คนชอบแต่เดี๋ยวลองมาชิมกันดูครับโอ้โหไข่ดาวน่ากินมากเอาละครับคำแรกโอ้โหนี่มันอร่อยมากหรือว่าผมหิวมากกันแน่อร่อยครับซึ่งต้องบอกว่าเวลาผมกินผัดกะเพราครับก็จะเคยชินกับการกินแต่แบบที่มันใส่แต่ใบกะเพราอย่างเดียวแต่ว่าร้านนี้ถือว่าทำเวอร์ชั่นที่ใส่ถั่วฝักยาวได้อร่อยมากครับกุ้งก็ตัวใหญ่ดีครับใช้ได้เนื้อแน่นครับโอ้โหมันนัวจริงแล้วก็อย่างที่ผมบอกครับผมชอบบรรยากาศของร้านนี้ครับเพราะมันให้ความรู้สึกที่สบายๆอาจจะเป็นเพราะว่าที่นี่เป็นบ้านของเจ้าของร้านเองด้วยมั้งครับก็เลยมีของประดับตกแต่งดูน่ารักแล้วก็มีต้นไม้ปลูกอยู่เต็มไปหมดเลยครับทำให้บรรยากาศโดยรวมนี่ดูโฮมมี่ครับดูอบอุ่นดีเข้ามานั่งแล้วรู้สึกสบายใจอ๋อแล้วก็ที่สำคัญเลยครับร้านนี้เป็นร้านฮาลาลซะด้วยอันนี้ใครเป็นคนจัดนะครับพวกแม่อ๋อไม่ป้าใส่ต้นไม้แต่นี้แบบขี้เกียจว่าต้นไม้เนี่ยเลยไปซื้อของปลอมมาใส่แทนอ๋อแต่ก็มีของจริงเยอะนะครับใช่มีของจริงก่อน แบบ หน้านี้มันเป็นของจริง เนี่ย ครับ ขี้เกียจ ขี้เกียจลดต้นไม้ให้คนที่ฝนตกมันไม่โดนสาดถูกใช่ไหมก็ต้องมาลดทุกวันอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบ ก็คือไอ้พวกนี้ก็เลยต้องใช้ของปลอมไปดีกว่าแต่ร้านร่มรื่นมากครับชอบครับอ้าวฝนตกเฉยเลยครับสงสัยต้องนั่งในร้านสักพักแล้วพี่เจ้าของร้านใจดีมากครับมาเปิดพัดลมให้ผมนั่งระหว่างรอฝนหยุดตกโอเคฝนซาแล้วครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับเอาละครับหลังจากที่กินข้าวเที่ยงอิ่มแล้วต่อไปผมรู้สึกอยากกินกาแฟครับ
ซึ่งก็โชคดีมากครับเพราะว่าเดินออกมาที่หน้าปากซอยเนี่ยก็เจอร้านกาแฟเลย อยู่ตรงหัวมุมพอดีครับชื่อร้านว่า Java Cafe แล้วก็เหมือนเดิมครับนึกอะไรไม่ออกสั่งเมนูอันแรกเลยกัน Black Yuzu 80 บาทครับดูเหมือนผมจะมาทุกที่ทุกเวลาพอดีนะครับเพราะว่าที่นั่งมีโต๊ะเดียวเลยถ้ามาก่อนหน้านี้น่าจะเต็มโชคดีครับโหน่าจะเป็นเอสเปรสโซ่ผสมกับน้ำยูสุครับน้ำส้มน่ากินมากเลยสีสวยครับชอบฝาแบบนี้มากครับไม่ต้องใช้หลอดเลยโอ้เข้มกาแฟครับแล้วก็เปรี้ยวยูสุดีครับเป็นรสชาติที่ตึงดีตื่นแน่นอนแต่ที่สำคัญครับบรรยากาศช่วงหลังฝนตกเนี่ยโอ้มันดีครับ บอกไม่ถูก ร้านนี้ก็ปลอดโปร่งดีครับเห็นวิวที่จริงผมไม่ได้กินกาแฟมาสักพักใหญ่แล้วครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ติดกาแฟหนักเลยตอนนี้ก็เริ่มมากินแล้วครับสักวันละแก้วเพราะฉะนั้นพอกินเข้าไปแค่นิดเดียวเท่านั้นแหละครับโอ้โหตื่นเลยอันนี้คือโปรโมชั่นนะครับวันนี้วันอะไรนะครับอ๋อถ้าเพิ่มอีกแก้วก็100 เดียวอ๋อใส่ขวดก็ได้ที่จริงเป็นโปรโมชั่นที่น่าสนใจมากครับแต่ผมคิดว่า2 แก้วนี่น่าจะไม่ไหวผมไม่ใช่คนโลภด้วยครับผมเอาดับเบิลดาร์กโกโก้ร้อนครับอันนี้ไม่อยู่ในโปรโมชั่นได้ครับก็ทำเป็นเย็นดีกว่าและนี่ก็คือดับเบิลดาร์กโกโก้เย็นครับ65 บาทที่จริง2 แก้วนี้รวมกันนี่ก็ต้อง145 บาทแต่ว่าเฉพาะวันนี้ครับโปรโมชั่น100 เดียวคุ้มจริงๆโอ้เข้มมากเป็นโกโก้ที่ดาร์กมากครับข้างล่างนี่เป็นนมหวานๆผสมเข้ากันแล้วก็รู้สึกพอดีอร่อยดีครับผมไม่ใช่คนโลภนะครับแต่ว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของเรา แล้วดูเหมือนตอนนี้ลมจะเริ่มแรงนะครับไม่รู้ฝนจะตกอีกหรือเปล่าผมว่าผมไปอีกที่หนึ่งดีกว่าครับที่ผมอยากไปตอนนี้ตื่นมากใจสั่นเล็กน้อยที่ต่อไปที่ผมอยากไปครับก็คือสวนสาธารณะของช่องนนทรีเฟส 1อยู่แค่ตรงนี้เองตีกันเลยถือว่าเป็นสวนสาธารณะที่อยู่กลางเมืองโดยแท้เลยครับอยู่ท่ามกลางตึกสูงในย่านธุรกิจโอ้โหดูเหมือนฝนจะตกเข้าจริงๆแล้วนะครับตอนนี้ต้องรีบแล้วที่จริงผมเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งแล้วครับเมื่อประมาณปีที่แล้วตอนนั้นเนี่ยเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยแล้วก็ไม่ได้มาอีกเลยครับรู้สึกว่าครั้งนี้อยากจะกลับมาอีกสักทีหนึ่งมาดูว่าเป็นยังไงบ้างซึ่งจริงๆผมชอบมากนะครับสวนสาธารณะที่นี่เนี่ยเพราะว่ามันเป็นพื้นที่สีเขียวซึ่งจริงๆไม่ใหญ่มากแต่มันอยู่กลางเมืองเลยครับแต่ดูเหมือนครั้งนี้ใบไม้จะออกเหลืองหน่อยนะครับถ้าเทียบกับคราวที่แล้วน้ำก็แห้งกว่านิดนึงแต่โดยรวมก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูที่หนึ่งดีกว่าครับเป็นพื้นที่ด้านบนของสวนนี้อีกทีหนึ่งคราวที่แล้วมาเนี่ยครับยังสร้างไม่เสร็จที่นั่งก็ยังเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าต้นไม้รู้สึกเหมือนจะโตขึ้นและนี่แหละครับก็คือส่วนที่ผมไม่ได้เห็นเมื่อคราวที่แล้วก็เป็นสนามหญ้าครับปลูกแบบขั้นบันไดน่าจะนั่งได้ด้วยโอ้โหดูกล้องสิครับลมแรงมากอย่างกับมีคนมาถ่ายให้สนามหญ้าตรงนี้ให้ความรู้สึกเหมือนสวนที่อยู่บนคอนโดครับที่ไหนสักที่หนึ่งในเมืองแต่ว่ามันเป็นพื้นที่ที่ทุกคนสามารถ access เข้ามาได้ครับใช้พื้นที่นี้ได้ซึ่งผมว่าก็เป็นข้อดีครับสำหรับการมีสวนสาธารณะอยู่ในเมืองแบบนี้โหตกแน่ครับผมว่าผมหาที่หลบฝนก่อนดีกว่าและที่ติดกันกับร้าน Java Cafe ครับก็มีร้านนวด The Sanctuary เดี๋ยวเรารีบหลบฝนกันที่นี่ก่อนดีกว่า
นวดไทยนวดเท้าชั่วโมงละ350ครับก็ถือว่าไม่ได้ถูกมากครับแต่ว่าร้านทำเลดีมากแถวนี้หาร้านนวดแทบไม่มีครับที่อยู่ติดถนนดูเหมือนร้านจะลูกค้าเยอะนะครับถ้าเทียบกับเมื่อช่วงโควิดที่ผมเคยมาร้านนี้เป็นร้านที่ใช้ของเหลวในการนวดที่มินิมอลครับมีแค่น้ำมันโลชั่นอย่างเดียวเลยและไฮไลท์ของพี่หมอนวดคนนี้ครับที่ผมชอบเลยคือการนวดนิ้วเท้าครับไม่รู้ทำไมเหมือนกันครับพอพี่เขาเอามือมานวดนิ้วเท้าผมเนี่ยมันดีเว้ยแล้วสไตล์การนวดก็เป็นสไตล์แบบที่ผมชอบครับคือค่อยๆนวดนุ่มนวลสมูทแบบผ่อนคลายนะครับไม่ได้แก้การอะไรมากมายโอ้โหปราณีตดีครับใจเย็นดีเห็นทีผมคงจะต้องสักงีบแล้วตอนนี้มันจะเป็นตะคีเป็น ไม่ต้องเกรงค่ะ อะไรนะ ไม่ต้องเกรง ตรงนี้โอเคดีขึ้นแล้ว ไม่เป็นไร จะเป็นใหม่ โดนวินอีกแล้ว แล้วหลังจากนวดเสร็จครับที่นี่ก็มีบริการเช็ดขาด้วยผ้าชุบน้ำร้อนครับช่วยให้คราบครีมโลชั่นนี่มันหมดไปกลับบ้านจะได้ไม่มีใครจับได้ว่าไปนวดมา แล้วก็ปิดท้ายด้วยน้ำชาครับร้อนๆเลยสมบูรณ์ครับฟินาเล่แล้วก็ดูเหมือนว่าฝนจะไม่ได้ตกตามที่ผมคาดการไว้นะครับซึ่งก็ดีครับเพราะว่าที่ต่อไปที่ผมอยากไปเนี่ยมันอยู่กลางแจ้งครับสกายวอล์กช่องนนทรีครับและนี่ก็คือช่องนนทรีสกายวอล์กครับซึ่งถือว่าเป็นแลนด์มาร์กอย่างหนึ่งเลยของย่านนี้และเหตุผลที่ผมอยากมาที่นี่วันนี้ครับก็เพราะว่าในอนาคตอีกไม่นานเนี่ยครับตรงนี้จะเต็มไปด้วยป้ายโฆษณาแล้วแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีก็เลยเป็นสีขาวๆไปก่อนผมอยากจะมาเก็บภาพประทับใจของสะพานนี้ครับก่อนที่จะมีป้ายโฆษณาหลากหลายสีสัน เพราะผมรู้สึกครับว่าสีของสะพานเนี่ยมันเป็นสีขาวสวยอยู่แล้วแล้วก็มีคลิปสีทองเนี่ยครับซึ่งมันเป็นสีที่ตัดกับสีกระจกสีฟ้าๆเขียวๆของตึกสูงๆได้ดีมากๆเลยคือดูภาพรวมออกมาแล้วมันดูคลีนนะครับผมก็รู้เหมือนกันว่าในอนาคตหลังจากที่มีป้ายโฆษณามาแล้วเนี่ยโทนสีของสกายวอล์กที่นี่มันจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหนนี่ผมเวอร์ไปหรือเปล่าแต่ก็รู้สึกเสียดายไม่ใช่น้อยครับถ้ากรุงเทพมันจะเต็มไปด้วยป้ายโฆษณาอยู่ทุกที่เต็มไปหมดจนมันขาดความสวยงามของแลนด์สเคปไปเอาละครับหลังจากที่ได้เก็บภาพความสวยงามของช่องนนทรีสกายวอล์กไว้ในความทรงจำแล้วก็วิดีโอแล้วเนี่ยผมว่าต่อไปเราไปไหนกันดีเอาตาเป็นไรครับตาเป็นไรครับมานะบ๊ายบายแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ5 โมงกว่าๆครับหลายๆคนนี่ก็น่าจะเลิกงานกันแล้วเลิกเรียนด้วยครับก็เป็นบรรยากาศของย่านช่องนนทรีครับที่เห็นได้ทั่วไปทุกวัน
หนึ่งครับร้านเท่ดีขอถ่ายหน่อยนะครับ ได้เลยค่ะ ขอบคุณครับ ปกติรถเราเป็นรถเช่าเวียดนาม อ๋อ กับกุ้ยช่ายทอดค่ะ ก็ผมก็ว่ามันดูเลกเก้แต่ว่าขายกุ้ยช่ายเท่ดี ทานให้อร่อยครับ ขอบคุณครับ และนี่ก็คือกุ้ยช่ายทอดครับ50 บาท ดูน่าจะกรอบดีกรอบนอกนุ่มในครับ และที่สำคัญครับ ตรงนี้บรรยากาศดีมาก คือมันโล่งๆดีครับคำต่อไปขอลองแบบน้ำจิ้มชุ่มๆหน่อยอร่อยครับมีความรู้สึกที่ดีเหมือนกันนะครับ ได้มานั่งกินกุ้ยช่ายทอดท่ามกลางบรรยากาศในย่านธุรกิจของกรุงเทพเอาน้ำมะนาวปั่นครับเท่าไหร่ครับค่ะครับครับเอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการมาเที่ยวย่านช่องนนทรีของผมวันนี้ครับซึ่งก็ถือว่าเป็นย่านธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากจะมาเที่ยวแถวนี้นะครับแนะนำว่านั่ง BTS มาจะดีกว่าเพราะไม่งั้นนี่คงจะต้องมาติดบนถนนแบบนี้นี่นะครับขอบคุณที่รับชมแล้วก็ติดตามหมอกินมาโดยตลอดนะครับขอบคุณมากๆครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้หน่อยนะครับจะได้ติดตามวิดีโอท่องเที่ยวแบบนี้ต่อไปได้ด้วยในอนาคตครับแล้วเจอกันใหม่ครับ